สวัสดีครับทุกท่านวันนี้กับผมพบกับคลิปน้าหนุ่ยคุยขยะในคลิปนี้เป็นท่อ PVC นะครับเป็นเศษเล็กเศษน้อยนะครับเก็บเศษกลับมาใช้งานกันอีกครับเป็นท่อ PVC ขนาดครึ่งนิ้วนะครับผมจะนำมาทำเป็นลักษณะของที่วางทิชชู่ใช้ภายในห้องน้ำกันนะครับโอเคครับติดตามชมนะครับจากท่อ PVC